สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสายยันซาวแชนแนลครับผมวันนี้ผมจานุสายยันซาวครับวันนี้เปิดวงสมจิตบ่อทองครับวันนี้วันเปิดป้ายครับเปิดฤดูกาล2563ครับผมอันนี้พามาชมระบบใหม่ครับวันนี้กำลังเปิดเครื่องกำลังเทสระบบมาดูกันครับเดี๋ยวนี้จะไปเปิดมีครับเทสระบบมันจะไม่ฮ้อนสมจริงสม โอ้ยอันนี้ต้องตามฉายาเขาว่าครับไม่หอนถ้าไม่ฮ้อนไม่ใช่นุใช่ไหมครับใช่ครับผมเรามาดูอาจารย์นุครับกำลังจะเปิดเครื่องเสียงอาจารย์นุร้องเครื่องเสียงอย่าเปิดเพลงนี้กระซิบว่าอย่างนี้ไม่ดีกระซิบจูบจังโอ้มิกสวยจังเลยครับนี่ครับมิกสวยโอ้คนซ่อนนี่เนาะคนเบิ่งเอามี2ตัวเลยบ่นี่มี2ตัวครับตัวนี้พุกมอนิเตอร์อันนี้บอดเปิดไปอ่ะไปครับไปมาแล้วบ่ไปมาแล้วแล้วต้องความสะอาดโอ้กูมือกูไว้ทำความสะอาดมือนี้ถ่ายวิดีโอครับโอ้ถ่ายวิดีโอเลยทำความสะอาดครับถ่ายวิดีโอทำความสะอาดนะครับปีนึงเพิ่งเสร็จนี่นะครับเอสิจักรนาโอ้เสร็จอย่างดีกับถ่ายวิดีโอเสร็จอย่างดีเลยครับเสร็จอย่างนี้ครับกล้องที่ยางกี่ตัวเนาะบางทีอย่างครับเราจะเช็คดูมิเตอร์ค่อยเช็คผีไฟมากหรือว่าไฟมากเราจะเปิดเพลงด้วยมือถือเพลงอะไรอาจารย์สุจิตนิติกสิทธิ์อยู่ติดตัวนี้คืออาจจะติดเพลินติดคุกเปิดเพลงอะไรที่เพลงวันที่เพลงอะไรเล็กหน่อยที่ฝนที่ลงมามีแต่ฝนที่ลงมาบางคนตีบอกมาหน่อยบอกมาหน่อยตีอยู่ครับบอกมาหน่อยว่าตีป่ะโคจักโคจักโคตีดอกเนาะเสียงเขาอ่ะไม่มันราคามัน12 ปีหัวนี่เขาก็ใช้มา14 ปีเลยโบราณนะเขาเปลี่ยนแล้วนะชื่อจานบอกเขาเปิดครับไม่เคยจานก็หรอมิดาเอสอะไรครับวันนี้เรามาพ่อครับเครื่องมิกนะครับของยี่ห้อมิดาเอสนะครับมีได้คนการติดต่อให้ผมการสีกันมิดาเอสคนการไม่ได้ผมอ่านมิดาเอสแต่ไม่คนการผมเห็นผมดูมอนิเตอร์เปิดนะครับครับพามาเมืองระบบมอนิเตอร์มาฟังครับภาพเพื่อนครับถึงเมื่อไรจะมีเกี่ยวหรือเปล่าครับต้องซ้อมต้องขอซ้อมอันนี้จานมือกองครับเป็นได้สเตียครับมันฟังเพิ่นดังเพิ่นสบายอยู่บ่จากหมาน้อยคุณกลายเป็นหมาเขียนมีให้ใครเท่าไรมันสิเป็น
เอาหาครับ มองคิดเห็นแม่เป็นที่ปักมาน้อยมันเบิดความหมายแล้วทียังไม่บอกความดี โอ้โหครับ จากหน้าที่ มอนิเตอร์ใส่ทั้งหมด8 ออกใช่ป่ะ8 ออกครับ แปดกับเอีย 6 7 8 เอีย โอ้ โอเค เดี๋ยวเราเป่าพาวเวอร์แน่นอนเป่าพาวเวอร์แล้วเปิดดีเลย พอนะครับแล้ว ก็เราเปิดแอมเลยครับ ครับจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่ง เปิดพาวเวอร์เลยเปิด แล้วบาปเรา ว่าลูกมันเปิดแล้วลงไปเลยเปิดเลยกันเลยนี่จะบีบครับ ครับพาไปเบิ่งระบบภายใน โอเคอ่ะ แอมตัวนั้นก็บ่ติดได้ นะไปเลี้ยงก่อน แอมตัวนั้นบ่ติดนั่น ตัวไหน อันนี้ตัวกลาง เนี่ย มินให้ตัวกลาง ตัวที่สองตัวที่สองตัวที่สาม ตัวที่2ตัวกลางเลยมินให้ คิดได้เขาถอดสายปั๊บ เพราะอะไร ไม่หลังไม่เปิดทางเลยของไม่ขาด โอเคไปชิค มุกอ่างเดี๋ยวไม่เปิดนี่เราบอกไป เพราะงั้นเปิดกลางแล้วไม่แล้วครับตัวนี้กำลังเปิดสเปียร์กดตัวนี้มันเป็นสีเขียวนี่บตัวลุมมันเป็นปุ่มอยู่นะ นี่คือมีหมดแล้ว แมนเอาเลยตัวนี้เขาอยากอันนี้เลยครับเพราะว่าเมื่อคืนเขาลองมาแล้วครับเพราะว่าเขาต่อไปแล้วเนาะเมื่อคืนบ่ได้ถอดสายหรือบ่ได้ลองยากไปเบิ่งทางคุณครับ ครับท่านผู้ชมดีต้อนรับครับผมไม่รู้ว่าแอปไม่เลยเกาแอป ไปเบิ่งเปิดแอลไปแล้วครับไปเบิ่งคางกา มาพวกเขาแล้วแบบ ครับนี่มาเป่าแอปก่อนครับเอาใส่งานกับเป่าครับ คุณบ่นี่ก็อยากลองนะเพราะว่าคุณไลฟ์นะครับพ่อเขาอะไรมันตีเราขานะบอกแม่ อาจารย์ตักกำลังสิเปิด เราไม่พ่ายครับเพราะว่าเนี่ยอยู่ไปพวกอะไรมันตีเราไม่ผ่าน เอาขานี่บอกกัน แรกคือนาที เอาแล้วบอกเปิดแล้วบอก ไม่หน่อย ลองเบิ่งว่ามันดังบ่เดี๋ยวสิฟังไง โอ้อ่อนเลยเนาะ หมุนเสียงลงเลยบ่ มีคนเดียวเลย หมุนลงก่อน คือได้ไม่น้อ มั ย นสิตึมมาเลยนะ
ผู้เล็ก เพราะว่าเขาเปิดเพลงไว้เสียงบ่มาเลยแม่นบ่ ว่าเขาไม่ได้เปิดพูดไปก่อนแล้วเปลี่ยนอย่างประกบ ไอ้ควันบอกมันปิดทางนั้นเปิดทางนี้ปิดเพลงทางนั้นเปิดทางนี้เพลงบอกมันปิดทางนั้นเปิดทางนี้ปิดเพลงทางนั้นแล้วมันเปิดทางนี้มันเสียงของวันครับคันแรกกดเห็นเป็นเขียวกดเลยเอาเลยโอ้เสียงพอเบอร์ว่าเป็นเสียงมึงปันนี่เจ้าพัดลมแอร์ว่างๆตึ้ง แล้วเจ้ามือมันเจ้าขึ้นรถเลย3 ตัว โอ้ยคอยไปแต่มือนี่ แล้วเขาเจ้าขึ้นรถไปแล้วครับ คนจ้างไปจำไว้ เขาจะไปเอาญี่ปุ่นแล้วไปเพื่อนจะบอกไปเอาญี่ปุ่น นี่เขาว่างไว้ คนละบ้านเนี่ยเขาจะพวกควายที่นี่ เขาพัดลมแอร์มาหอยไว้เพราะว่าระบายอากาศเพราะว่าแอร์มันร้อนแน่ครับอยู่นี่ นี่ปวดท้องจริงเลย เอาไปเลยดังเลย เขาเปิดเพลงตั้งนานเนี่ย เปิดดังๆไงนะ บอกเขาเปิดเพลงตั้งนานนะเพลงแบบตั้งนานคนเลยนะ เปิดดังนี้ดังได้แล้ว จริง เอา มองไปดู ได้แล้วเฮ้ยเพราะว่ามือขึ้นเขาร้องเลยครับ เปิด ตอนแรกมัน หมุนขึ้นเลยครับ เดี๋ยวจริงครับคือจะบอก 39ต้องเป็นตัวแรก39ดีว่ะตัวที่2 55อยู่ว่ะ ใส่ขวาถูกต้องสิลงไปยังไงนอกบัดนี้ ฮะลองจิ้มจอเบิ่งให้จัดเติมเบิ่งแล้วกดจอเท่าเดียวเลยเบิ่ง สิลงไปยังไงนอกบัดนี้ถือไอ้ถือให้ข่อยก่อนไปลงไป อยู่บ่ที่71 เฮ็ดดีบ่ลงไป น่าจะ55 เอามาชิมไอ้ แม่จะบอกเจอเบิ้งกันแน่เดี๋ยวเอาจังสี่เดี๋ยวเบิ้งให้เก่ง จอกับบอบบี้สิได้เบิ่งยังครับลองระบบเจอแล้วครับ ดูได้ยัง ครับอาจารย์หนึ่งน้อยตะกล้องก่อน พี่จะถ่าย เ
ตัวนี้ต้องเล็งไป0 dB ครับไม่ได้เติมใช่ไหมว่าเป็นหรอกเดี๋ยวเปิดดูไหนก็ไม่ตัวเรือมันเสียออกเลยครับก็ไม่ ปั๊บฉีดอีก ลูกหอมตัวนั้นมันเสียมีปัญหาเราเอาเดือนที่11ปวดตีนเลยทั้งนี้มันยังปวดเลยยิ้มอีกทั้งหลายทั้งหนึ่งนี่เด้มันปวดตีน เบื่อครับเบื่อ เปิดมันปวดคอปวดเย็น ตัวแรกเดี๋ยวตัวหมุนอยู่นี่เอามาใส่ตัวแรก เปิดขึ้นมาจากไวไฟไปเนี่ยเต็มเลยโอ้ย ไฟไฟหลายนี่ แล้วตัวยืนสุดท้ายนะก็เป็นตัวระบีนั่นตัวสุดท้ายนะครับ ตัวนี้ครับสลับกัน เอาตัวยืนกลางมาผีครับเอาตัวยืนหลังจอเลยมันใส่ห้องนี้ตัวเดียวยืน ยังจะหอดแส ตัว ด นี้ ง มันใส่ดีตัวนั้น อันนี้ครับ ยังจะหอดแสดงคุณเนาะ เนี่ยครับตัวนี้กำลังรอจานนักดนตรีเศร้าเสียว่าขึ้นไปแนวไหนล่ะเป็น เอานี่ตัวนี้อยู่หน้าเจ้านี่กับข้างหลังสลับกันนี่สลับกันกับข้างหลังตัวกลาง ตอนนี้ ตอนนี้ร้องตัวสองสลับกัน1 2สลับ ระบบเสียงไปแล้วเหลือดนตรีครับมาเศร้าเสียงระบบเสียงเรียบร้อย ขึ้นมาลองแม่ พร้อมเศร้าเสียงครับครับเอาสนิทคนนะครับเนาะเดี๋ยวตอนเศร้าเสียงสิมาไทยเบิ่งอีกครับดีครับขอบคุณครับ